รที่ยังนึกไม่ออกว่าจะซื้อนาฬิกาสีอะไรดีหรือจะเริ่มต้นกับนาฬิกาหน้าปัดสีอะไรดีดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมที่จากรายการทำได้ชินมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับคือนาฬิกาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลาแต่มันเป็นเครื่องประดับด้วยเพราะฉะนั้นการซื้อนาฬิกาเนี่ยมันเหมือนเราเลือกซื้อเสื้อผ้าเราเลือกซื้ออิสเซอรี่ที่เข้ากับเรารองเท้านะครับกำไรข้อมืออะไรทุกอย่างเนี่ยคืออย่างแรกเลยคือมันเหมาะกับเราไหมอันที่1อันที่2มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราขนาดไหนเพราะนาฬิกาเองเนี่ยมันก็มีให้เลือกหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแนวสปอร์ตแนวเดรสแนวสปอร์ตก็แตกย่อยอีกเป็นนาฬิกาดำน้ำนาฬิกาจับเวลานะครับหรือจะกึ่งที่เป็นแนวเรียกว่าฟิลวอชก็คือลุยก็ได้เดลี่ก็ได้อะไรเงี้ยหรือจะเป็นเดรสไปเลยซึ่งแบบไว้แต่งตัวเนี้ยบๆอย่างเดียวอะไรเงี้ยใครที่อยากจะเริ่มต้นแล้วแบบไม่ได้อยากจะมีใช้บัดเจ็ตในการซื้อนาฬิกาเยอะเกินไปเนี่ยอยากมีนาฬิกาสัก1เรือนให้มันเหมาะกับเราเนี่ยก็ต้องดูว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเป็นยังไงมากกว่าคำว่าไลฟ์สไตล์ก็คือว่าชีวิตจริงๆของเราเนี่ยอย่างเช่นบางคนบอกว่าเป็นต้องใส่ยูนิฟอร์มตลอดนะครับหรืออาจจะต้องบางคนที่ต้องแต่งตัวแบบเรียบร้อยตลอดอยู่ในบริษัทที่จะต้องใส่เสื้อเชิ้ตหรืออาจจะต้องใส่สูทตลอดเวลาอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นเดรสไปเลยนะครับเป็นเดรสวอชไปเลยจะคุ้มค่ากว่าถ้าเราต้องมีเรือนเดียวนะหรือถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้ดูจะต้องทางการมากเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวกึ่งอย่างเช่นแบบ Rolex Datejust อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า Seiko หรือ Grand Seiko เนี่ยก็จะอยู่กลางๆที่สามารถไปได้ทั้งสองฝั่งนะครับหรือถ้าใครบอกว่าไม่เลยงานเนี่ยไม่เคยต้องใส่สูทผูกไทไม่เคยต้องแต่งตัวทางการเลยอยากได้นาฬิกาที่ลุยได้เพราะงานจะออนไซต์ตลอดเวลาจะต้องไปกลางแจ้งต้องไปเจอนู่นเจอนี่ก็แนะนำเป็นนาฬิกาที่เป็นกึ่งสปอร์ตนะครับหรือว่านาฬิกาสปอร์ตไปเลยถ้าข้อมือเราใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จะเข้ากับชีวิตเรามากกว่าแล้วมีเรือนเดียวก็จบได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถามว่ามีนาฬิกาเรือนเดียวแล้วจบได้ไหมจบได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีจริงหรอกครับเพราะว่าสมมุติเราชอบแนวเดรสเราต้องแต่งตัวแนวเดรสตลอดเราก็อาจจะหานาฬิกาแนวเดรสเรือนอื่นอยู่ดีหรือถ้าเกิดเราบอกว่าเราเฮ้ยเป็นแนวสปอร์ตเราแบบต้องใส่ลุยตลอดเราก็อาจจะอยากได้นาฬิกาสปอร์ตเรือนอื่นอีกเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนเดียวมีจริงไหมก็มีมั้งแต่น้อยโอเคกลับมาพูดก่อนว่าแล้วถ้าจะเริ่มต้นกับนาฬิกาสักเรือนหนึ่งควรจะเลือกซื้อหน้าปัดสีอะไรคือถ้าถามผมนะโดยที่ยังไม่ต้องดูไลฟ์สไตล์ไม่ได้ดูอะไรเลยครับสีดำคิดอะไรไม่ออกไปสีดำไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าหรืออิสเซอรี่ต่างๆอะไรเงี้ยถ้านึกไม่ออกไปสีดำครับเป็นสีที่ผมเชื่อว่าเป็นเบสิกที่สุดเป็นสีที่แมทช์ง่ายที่สุดแล้วก็เป็นสีที่เซฟที่สุดในการที่จะไปในหลายที่ยกเว้นงานมงคลนะเพราะบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยไปงานมงคลมันควรจะต้องใส่สีสันสดใสแต่จริงๆสมัยนี้ก็น้อยลงเยอะมากนะสมัยผมอาจจะมีนะว่าแบบไปงานแต่งงานใส่สีดำไปเนี่ยอาจจะโดนคนมองหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้ผมว่าไม่มีใครสนใจแล้วแหละเพราะฉะนั้นสีดำก็จะค่อนข้างไปได้ง่ายที่สุดนะครับคราวนี้พอพูดถึงนาฬิกาสีดำเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะมันจะมีนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดสีดำแต่ก็ยังเป็นตัวเรือนสเตนเลสอยู่อันนั้นก็จะกึ่งก็จะไม่ได้ดำซะทีเดียวนะครับซึ่งก็แมทช์ง่ายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น Rolex Submariner นะครับหรือว่าจะเป็น Omega Speedmaster คือพวกนี้เป็นนาฬิกาที่ทำไมมันถึงขายดีก็คืออย่างนั้นแหละเพราะว่ามันแต่งตัวง่ายมันใส่ง่ายทนแล้วก็เข้าได้กับทุกที่นะครับนาฬิกาดำน้ำแนวนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อต่างๆเขาก็จะมีนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดสีดำตัวเรือนเป็นสเตนเลสสตีลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนาฬิกาที่เราหาได้ง่ายแต่ถ้าใครบอกว่าแบบอยากให้มันโซฟิสติเคทขึ้นอีกนิดนึงอยากให้มันแตกต่างขึ้นอีกนิดนึงอยากให้มันแบบสมมุติว่าถ้าเราใส่ชุดที่มันเป็น all black เลยก็อยากให้มันแบบดำกว่านั้นอะไรเงี้ยวันนี้ผมก็มีตัวอย่างมาให้ดูจริงๆแล้วมันมีเยอะแยะมากมายนะถ้าพูดถึงนาฬิกาสีดำแบบ all black เลยเนี่ยจริงๆแล้วก็เยอะนะผมว่าก็เกิน100ยี่ห้ออยู่แล้วนะครับคราวนี้มาดูว่ามีอันไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วกันผมเริ่มต้นที่ dress watch ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้แต่งตัวเสื้อเชิ้ตสุภาพทางการนะครับเรือนแรกที่อยากจะให้ดูคือเรือนโปรดของผมครับก็คือเรือนนี้ครับเรือนนี้เป็น Patek Philippe 5170G นะครับก็แน่นอนหน้าปัดสีดำสายหนังสีดำนะครับตัวเรือนทำจากไวโกลนะครับก็มีขนาดอยู่ที่39มิลลิเมตรนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็เป็นฟังก์ชันโครโนกราฟนะครับก็จะเห็นว่ามันมีตัววงกลมครู่อยู่ข้างๆนะครับก็คือเป็นไบคอมแพคนั่นเองคือเรือนนี้เป็นเรือนโปรดของผมชอบมากผมชอบเอสเตติกของเรือนนี้มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ของหน้าปัดนะครับการใช้ตัวเลขนะครับแทนที่จะเป็นอินเด็กซ์ธรรมดาเขาใช้เป็นตัวเลขบริเก้นะครับและ
ตัวชุดเข็มนะครับก็จะเป็นแบบ leaves hand หรือว่าเป็นเหมือนใบไม้คือมันทำให้แม้มันจะเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้เก่านะเป็นนาฬิกาที่ยุคใหม่ขึ้นมาแล้วประมาณปี 2000 แต่ว่ามันให้เอสเธติกของนาฬิกาเก่าที่เยอะมากๆนะครับคือดูแค่หน้าปัดเนี่ยมันก็มีดีเทลเต็มไปหมดแล้วสวยมากๆด้วยโดยเฉพาะตัวฟอนต์ของตัวเลขแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้นคือด้านหลังครับด้านหลังเนี่ยบางคนบอกว่ามันสวยกว่าด้านหน้าโดยซ้ำอยากจะเอาด้านหลังเนี่ยมาอยู่บนข้อมือแทนแล้วเรื่องนี้ก็สวยจริงๆเราจะเห็นกลไกที่ถูกขัดแต่งอย่างมันเป็นงานศิลปะที่อยู่บนข้อมือดีกว่าอย่างนี้มันคืองานศิลปะมันไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลามันไม่ใช่แค่อิเซสซอรี่แล้วมันคืองานศิลปะจริงๆนะครับใครที่ชอบอะไรแบบนี้หรือชอบกลไกต่างๆโดยเฉพาะกลไกที่เป็นโครโนกราฟเนี่ยเราจะเห็นการทำงานของเขาผ่านตัว Sapphire Caseback ได้เลยนะครับเรือนนี้และเรือนนี้เป็นเรือนที่ผมแบบเวลาต้องแต่งตัวทางการมากๆหรืออย่างนี้หรือว่าต้องใส่สูทหรือว่าต้องใส่อะไรที่มันเป็นสีดำไปเลยเนี่ยเรือนนี้ก็จะเป็นคำตอบครับและนี่คือ Patek Philippe 5170G บนข้อมือของผมนะครับจะสังเกตดูว่าเนี่ยมันเนียบมากคือนาฬิกาไม่ได้ไซส์เล็กนะครับคือมันจะค่อนข้างกึ่งออกมาเป็นกึ่งโมเดิร์นนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่เขามีโครโนกราฟอยู่เนี่ยมันเล็กกว่านี้มันก็จะฟังก์ชันมันก็จะลำบากแล้วแต่ด้วยเอสเธติกที่มันเรียบง่ายแล้วก็มีฟอนต์ต่างๆที่มันดูคลาสสิกเนี่ยมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้เวลามองทีไรก็จะรู้สึกหลงทุกทีนะครับแล้วพอเราแต่งตัวที่เป็นทางการประมาณนี้มันก็จะเข้ากับนาฬิกาเรือนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโอเคก็สนนราคามันก็สูงอะนะทุกวันนี้ก็ขายกันอยู่ประมาณน่าจะร่วมๆ2 ล้านเกือบ2 ล้านบาทเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะบอกว่าโหมันสวยสิเพราะมันแพงขนาดนี้มันจะไม่สวยได้ยังไงผมมีอีกออปชันหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจมากอีกเรือนหนึ่งนะครับก็คือนี่ครับนี่คือเวนาเชียนิโกนะครับอัลตร้าแบล็ก36นะครับซึ่งเป็นนาฬิกาจากอิตาลีซึ่งผมมองว่าเป็นนาฬิกาแนวเดรสสีดำที่ผมว่าน่าจะคุ้มที่สุดในยุคนี้แล้วนะเรือนหนึ่งก็คือนาฬิกาอยู่ที่ 20,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับคือสิ่งที่สะดุดตาที่สุดก็คือหน้าปัดก็เป็นสีดำแบบดำสนิทเหมือนแบบมองไปในอวกาศที่มันมืดๆนะไม่มีดาวด้วยนะหรือว่ามองลงไปในก้นบึ้งของอะไรสักอย่างที่มันดำแบบดำสนิทจริงๆเพราะเขาใช้สีที่พิเศษมากๆคือสะท้อนเป็นสีที่ดูดซับแสงสะท้อนได้ถึง 99.4% ก็คือว่าคือมันแทบไม่มีแสงสะท้อนออกมาเลยเพราะฉะนั้นมันเลยดำสนิทมากๆนะครับประกอบกับเขาไม่มีอินเด็กซ์อะไรมาให้ลกตานะชุดเข็มก็เป็นชุดเข็มดาบด้วยนะครับแล้วก็มีแค่โลโก้ที่เป็นเครื่องหมายเป็น cross แบบอิตาลีอยู่ข้างบนเพราะฉะนั้นเรือนนี้มันเลยแบบคือถ้าใครอยากแต่งตัวมินิมอลแต่งตัวสีดำนึกภาพนะดำทั้งชุดเลยหรืออย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้ในการแนวเดรสหน่อยเนี่ยเรือนนี้ก็เหมาะมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันข้อมูลครับและนี่คือเวเนเชียนิโกอัลตร้าแบล็ก36นะครับบนข้อมือของผมนะครับคือนาฬิกาเรือนนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่36 มิลนะครับแล้วก็ข้อมือผม 6.75 นิ้วนะเส้นรอบวงคือใส่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้เรียบแบบเท่มากคือใครอยากอะไรที่ได้ลุคแบบชาร์ปคมมินิมอลแล้วก็ all black อะไรเงี้ยโหเรือนนี้คือแบบเนียบอะเนียบเลยคือมันเป็น dress watch อยู่แล้วแต่มันสามารถที่จะใส่เป็นกึ่งสปอร์ตได้เพราะว่าเขาดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยไม่ได้ดูบางแบนอย่างปาเต็ก 5170G เมื่อกี้เนี่ยมันคือแบบโอ้โหเดรสมากคลาสสิกแต่เนี้ยมันจะมีความโมเดิร์นเราอาจจะแต่งตัวแบบโมเดิร์นอาจจะดูแค่มินิมอลเป็น all black ก็ได้ก็ใส่เรือนนี้ได้สวยนะครับบัคเกิลเขาไม่ได้ดูจนกระทั่งแบบคลาสสิกจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยกึ่งโมเดิร์นและที่สำคัญคือ 20,000 ต้นเท่านั้นนะครับคราวนี้บางคนบอกว่าอยากได้ที่มันแบบมีบัดเจ็ตเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่อยากได้อะไรที่มันซับซ้อนมากขึ้นอยากได้อะไรที่มันดูแล้วมันแบบเฮ้ยมันมีอะไรบนหน้าปัดมันมีอะไรให้จ้องมองตลอดเวลาก็ต้องเรือนนี้ครับ Orient Star Modern Skeleton ที่เป็นสีดำนะครับคือตัวนี้เรือนนี้เขาทำเป็น PVD ดำทั้งเรือนเลยแล้วก็เป็น Limited Edition ด้วยนะมีแค่600เรือนทั่วโลกเท่านั้นนะครับซึ่งเรือนนี้อย่างที่บอกพอเป็น Skeleton ก็คือเราสามารถเห็นกลไกการทำงานที่อยู่บนหน้าปัดได้สวยมากๆและมี power reserve ให้ด้วยนะใครสนุกเนี่ยแบบเวลาทุกครั้งที่เราขึ้นลานเนี่ย power reserve มันก็จะเป็นเหมือนเกวัดน้ำมันก็คือเพิ่มขึ้นตามลานที่เราหมุนนะครับเรือนนี้มันก็เลยทำให้มีดีเทลที่มากขึ้นนะครับเรือนนี้จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่41 มิลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็น dress watch อย่าง2เรือนเมื่อกี้ละเวลาใส่มันก็จะประมาณนี้
มันจะดูโมเดิร์นขึ้นมาหน่อยคือมันอาจจะไม่ได้แบบดูเนี้ยบเหมือน2เรือนนั้นละแต่ว่าอันเนี้ยสามารถที่จะใส่ในการทำงานปกติได้ไม่ว่าจะเป็นใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวไปทำงานหรืออะไรเงี้ยหรือว่าอยากได้นาฬิกาที่มันดูแบบกึ่งคือเป็นอยู่ตรงกลางระหว่างเดรสกับสปอร์ตเนี่ยเรือนนี้ตอบโจทย์นะครับหรือใครที่ข้อมือใหญ่แล้วบอกว่านาฬิกาอย่าง36มิล37มิลมันเล็กเกินไปเนี่ยผมว่าเรือนอย่างเงี้ยเส้นรอบวง7นิ้วขึ้นไปเนี่ยเรือนนี้ใส่สวยแน่ๆนะครับครับก็เปลี่ยนชุดนิดนึงนะพอนี้ใครบอกว่าเฮ้ยอยากแต่งตัวแบบกึ่งสปอร์ตนิดนึงนาฬิกาพวกนั้นอาจจะไม่เหมาะละเพราะฉะนั้นนาฬิกาแบบไหนที่เหมาะนะครับวันนี้ก็มาอีกเรือนหนึ่งซึ่งผมว่าน่าสนใจแล้วก็หายากมากนะครับก็คือเป็น Porsche Design นะครับซึ่งเรือนนี้ถ้าใครชอบดูหนังนะหรือชอบเกี่ยวกับเรื่องแบบนาฬิกาเนี่ยน่าจะคุ้นๆนะครับเพราะเรือนนี้ก็คืออยู่ในหนังเรื่อง Top Gun นั่นเองนะครับก็คือตัวทอมครูซเนี่ยหรือว่า Maverick ในเรื่องเนี่ยก็คือใส่เรือนนี้ตลอดตั้งแต่ภาคแรกนะครับจนกระทั่งภาคล่าสุดเนี่ย Maverick ก็ยังใช้นาฬิกา Porsche Design Chronograph 1 เรือนนี้ที่เป็น PVD สีดำเรือนนี้ด้วยเช่นกันนะครับด้วยความที่เป็น PVD สีดำเนี่ยด้วยความที่เรือนนี้มันอายุมันก็เนิ่นนานแล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างจะถลอกปอกเปิกนิดนึงครับแล้วมาดู Porsche Design Chronograph 1 เรือนนี้บนข้อมือของผมกันนะครับคือพอมันเก่าแล้วเนี่ยคือมันอาจจะเป็นข้อดีหรือข้อไม่ดีนะสำหรับผมมันเป็นข้อดีแล้วกันก็คือว่าตัวพลายน้ำเนี่ยมันจะเหลืองแบบมันเริ่มจะเป็นส้มๆแล้วอะซึ่งผมว่ามันเหมาะกับรายการแบบนี้มากๆนะครับที่มันไม่ได้เป็นรายการนักบินนะไม่เป็นรายการจับเวลาโครโนกราฟนะครับแต่ว่าด้วยความที่ Maverick ใส่ในหนังเรื่องท็อปการมันก็เลยกึ่งเป็นรายการนักบินไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นาฬิกาสปอร์ตหรือแต่งตัวแบบแคชชวลหน่อยแต่อยากได้นาฬิกาสีดำทั้งหมดเนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจนะครับก็อาจจะหาซื้อเจอยากนิดนึงนะแต่ราคาก็เรียกว่าอะไรไม่ได้ทำร้ายจิตใจเท่าไหร่ก็ประมาณอาจจะเจอได้ประมาณสัก 60,000 บาท 70,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับรายการที่มีเรื่องราวขนาดนี้เป็นเครื่องโครโนกราฟด้วยแล้วก็เป็นแบรนด์ของ Porsche Design ด้วยเนี่ยใครที่ชอบ Porsche ใครที่ชอบท็อปกันใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องนักบินอะไรอย่างเงี้ยข้อมือเนี่ยประมาณเนี้ยนะคือนาฬิกาเนี่ยใส่บนข้อมือของผม 6.75 นิ้วเนี่ยผมว่ามันกำลังโอเคถึงแม้มันจะหนาไปนิดนึงเพราะเป็นเครื่องเก่าเนี่ยแต่ผมว่าถ้าเราใส่พอดีเนี่ยก็ด้วยความที่มันเป็นสีดำเนี่ยมันก็ใส่แล้วดูแบบไม่ได้เถอะทะเลยนะครับแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่มากด้วยนะครับก็เรือนนี้แนะนำครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนาฬิกาสีดำเนี่ยที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้วคิดว่าทุกคนควรจะต้องมีนะครับก็คือเรือนนี้ครับนี่คือ Casio G-Shock นะครับ GWB 5006นะครับคือเป็น 5006 Series นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็น All Black นะครับ5006 Series เนี่ยน่าจะเป็น G-Shock ที่ผมชอบที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นสายยางสายผ้าหรือว่าเป็นสายที่เป็นข้อจริงๆมันเป็นวัสดุประเภทพลาสติกแต่ว่าเป็นข้อเหมือนข้อโลหะคือผมว่ามันคลาสสิกแล้วมันก็ใส่แล้วสวยที่สุดละด้วยขนาดที่มันไม่ใหญ่เกินไปคือ G-Shock บางรุ่นเนี่ยที่เป็นรุ่นคลาสสิกเหมือนกันเนี่ยมันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่เป็นนิดหนึ่งสำหรับผมนะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใหญ่หรอกเพราะในการสปอร์ตต้องเป็นอย่างนั้นแต่สำหรับ 5006 Series เนี่ยผมว่ามันใส่สบายมันไม่หนาเนี่ยดูความบางของเขานะครับหน้าตาที่เป็นคลาสสิกของ G-Shock ไม่ได้พยายามจะไปเหมือนใครไม่ได้พยายามจะไปเรียนแบบใครความหกเหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้แต่ว่าเป็นลักษณะหกเหลี่ยมเนี่ยมันไม่มีแล้วอ่ะมันมีแค่ G-Shock นี่แหละแต่ที่ผมเลือกเรือนนี้เพราะว่าผมชอบความดำของเขาคือมันดำไปหมดเลยสายก็ดำตัวหน้าปัดข้างในก็ดำนะครับอาจจะมีออกสีกึ่งเทาๆนิดนึงก็คือเป็นแผงโซล่าเพราะเรือนนี้เป็นโซล่าพาวเวอร์ด้วยก็คือไม่ต้องเปลี่ยนฐานไม่ต้องชาร์จแบตไม่ต้องขึ้นลานก็คือมีแสงก็อยู่ได้แล้วแสงไม่จำเป็นต้องเป็นแสงอาทิตย์ด้วยเป็นแสงไฟนีออนในบ้านธรรมดาก็ได้ก็ยังสมาร์ทประมาณหนึ่งนะเพราะเขาสามารถที่จะซิงค์เวลากับแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้อย่างเที่ยงตรงคือคอร์สมันเดินตรงอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันก็อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างเพราะมันไม่ใช่เป็นอะตอมิกคล็อกนะแต่นั่นก็คือแบบหลายๆเดือนหรืออาจจะปีนึงอาจจะคลาดเคลื่อนไปไม่กี่วินาทีอะไรเงี้ยแต่เราสามารถที่ทำให้มันตรงเป๊ะได้โดยการซิงก์กับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆเช่นการจับเวลาบ้างการเปลี่ยนวันที่เป็นแบบเวลาที่เป็น world time ด้วยเวลาเราไปต่างประเทศเราสามารถที่กดดูเวลาประเทศที่2ได้ด้วยซึ่งเราจะไปประเทศไหนเราก็สามารถที่จะตั้งผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้ก็ถือว่าเทพมากอ่ะในราคาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 5-6,000 บาทมันไม่มีอะไรจะเทพกว่านี้แล้วแต่ผมชอบเรือนนี้อีกอย่างก็คือว่าหน้าปัดดิจิตอลเขาเนี่ยเป็นสีด
ปกติเนี่ยหน้าบัตรดิจิตอลมันก็จะเป็นพื้นสีออกเทาๆตัวหนังสือสีดำเนี่ยมันจะอ่านชัดอันนี้คือพูดตรงๆก็ดูไม่ค่อยชัดหรอกมันต้องแบบเจอแสงหรือบางมุมเลยถึงจะดูชัดแต่มันสวยแล้วมันสเตลมากๆนะครับเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่สเตลมากๆแล้ว G-Shock เนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องคุณภาพหรือว่าความทนทานเขาอยู่แล้วเนะเพราะว่านั่นคือจุดขายของ G-Shock อยู่แล้วเราจะเคยเห็นที่แบบคนเอาไปเทสโยนมาจากตึกหลายๆชั้นเอาให้รถ6 ล้อ10 ล้อทับเอากระทืบคือปูยี่ปูยำทุกอย่างแล้วเนี่ยมันก็ยังเดินอยู่นะครับนั่นคือ G-Shock และนี่ก็คือเป็น G-Shock เหมือนกันที่กันน้ำได้200 เมตรเพราะฉะนั้นใส่ไปดำน้ำใส่ไปทะเลใส่ไปลุยขึ้นเขาเข้าป่าอะไรเงี้ยก็คือได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอสายเนี่ยผมชอบสายรุ่นนี้นะครับคือเขาเป็นข้อเหมือนเป็นนาฬิกาที่เป็นสายโลหะแต่จริงๆแล้วโลหะมันจะมีแค่ตรงข้อต่อแต่ส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นประเภทพลาสติกนะครับก็ดีเพราะว่าไอ้ตรงข้อต่อเนี่ยถ้าเขาทำเป็นพลาสติกเนี่ยความทนทานมันจะไม่มีอันนี้คือแบบผ่านการคิดมาดีมากนะครับตรงข้อต่อก็ดีหรือว่าตัวบานพับก็ดีเนี่ยเขาจะทำจากโลหะเพื่อให้มันทนทานนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูเวลามันอยู่บนข้อมือกันเนี่ยครับเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันก็จะใส่แบบสวยมันเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ดูหนาจนเกินไปเนี่ยถ้าเราดูจากความหนาของนาฬิกาเนี่ยคือแล้วเป็นนาฬิกาที่มีข้อมูลแทบทุกอย่างมีเวลาเป็นชั่วโมงนาทีวินาทีมีวันที่นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปดู World Time ได้สามารถที่จะจับเวลาตั้งปลุกคือเป็นนาฬิกาที่ไม่รู้จะคุ้มไงละผมก็เลยบอกว่าอันนี้ถ้าใครอยากได้นาฬิกาสีดำล้วนนะครับผมก็แนะนำเป็นโมเดลนี้เนาะแล้วก็มันเป็นนาฬิกาที่ทุกบ้านควรมีจริงๆครับครับเป็นไงบ้างครับสำหรับนาฬิกาที่เป็น all black นะครับหรือว่าเป็นหน้าปัดสีดำล้วนผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบเนาะแล้วก็ใครที่คิดไม่ออกว่าจะซื้อนาฬิกาเป็นของขวัญให้ใครดีไม่มั่นใจว่าแบบเขาจะชอบไหมสีดำครับชัวร์แล้วก็เซฟแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นนาฬิกาเรือนโปรดของใครหลายๆคนอีกด้วยเช่นกันนะครับลองเลือกซื้อกันได้นะครับตามไลฟ์สไตล์ตามบัดเจ็ตที่เรามีย้ำอีกทีเนอะซื้อนาฬิกาอย่าเกินตัวอย่าทำให้เราแบบเป็นทุกข์ในการซื้อนาฬิกาเราซื้อของมาใช้เราควรจะมีความสุขกับมันนะครับเพราะฉะนั้นเลือกซื้อที่เรามีความสุขดีกว่าครับสวัสดีนี้ผมนิดกับรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ